รับวัคซีนนะครับรับวัคซีนป้องกันโรคสุนัขบ้านะครับสุนัขเลี้ยงแก้วนะครับผมก็ต้องเลี้ยงได้นะครับเรารับประทานโค้งนะครับอาจารย์ปฏิบัติในคนขอทุกคนเลยก็ดีนะครับเพื่อเรามาลงเรียนได้เรานะครับเราสามารถเรามาลงเรียนรับดอกเรียนสุนัขเลี้ยงแก้วเอาไว้ในบ้านนะครับมาลงเรียนรับวัคซีนนะครับป้องกันโรคที่ว่าใช้นะครับจะโรคจะได้รับวัคซีนนะครับจะต้องเรียนแยกลองเรียนโตเรียนมาจะโตเรียนแม่จะโตมาแยกปฏิบัติจะต้องผลในคนเดียวกันยกเป็นรับโรคต่อดีด้วยนะครับอันนี้ต่อมานะครับรับน้ำสูนะครับรับที่จะมาที่จัดนะครับที่มาที่เรื่องการอยู่มากหรือว่านะครับที่เรื่องที่ตนก็ทำมาก็คือให้เหลือนะครับที่6นะครับส่วนแต่แรกนะครับมีหอระบบ6ห้องนะครับคือหอรับที่มาดูกระบาดที่จริงเขาได้แก้เขาล้อนะครับเขาล้อบ้านที่ทางเข้านะครับส่วนปฏิบัติหน้าที่ออกกำลังรวมปฏิบัติหน้าที่ดูแลพวกระบบเรียบร้อยภายในบ้านนะครับส่วนเราทำงานบ้านเจ้าภาพต้องมาตัวผู้สอบนะครับเดี๋ยวรอที่จะเป็นเรื่องงานนะครับรวมปฏิบัติหน้าที่เรื่องนะครับเรื่องที่ใส่บริการเป็นการดูแลคนระบบเรียบร้อยนะครับทำบ้านเจ้าภาพการต้องให้ นะครับอาบัติรถสองนะครับอย่างทางบ้านเราของปลนะครับบัตรที่จะเข้าเป็นประกอบการเป็นการดูได้อาจจะอยู่เป็นยศนะครับแรกอารมณ์ปฏิบัติหน้าที่ลำดับนะครับรับมาเป็นข้าวปฏิบัติการในที่ก่อนเรียนปฏิบัติเราอยู่ในที่แล้วที่เราพูดนะครับเรื่องของการโลกที่ที่เราพูดนะครับ